อยากให้คุณเป็นอะไรถ้าคุณทำอาหารเป็นปากกระเบนอะไรถ้าจองกุ๊กมีเรื่องปรึกษาจะปรึกษาคุยเรื่องอะไรถ้าจองกุ๊ก